สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัย Listening Hub วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องสั้นแบบช้าๆให้ทุกคนได้ฝึกภาษาไทยและเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยไปพร้อมกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เรามากับเรื่องสั้นที่มีชื่อว่างานวัดโดยเราจะเล่าแบบช้าๆและชัดเจนค่ะบทเรียนนี้เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นระดับ beginner โดยเฉพาะและเมื่อคุณดูจนจบคุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่มากกว่า50คำพร้อมเกร็ดความรู้เรื่องการใช้ภาษาไทยในชีวิตจริงค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ You're listening to Thai Listening Hub, your home for real Thai listening. ปอนเป็นนักศึกษาพรุ่งนี้เขามีสอบวันนี้เขาต้องอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านแต่วันนี้พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านในบ้านไม่มีข้าวตอนนี้6 โมงเย็นเขาหิวข้าวแล้วเขาเลยเดินออกจากบ้านไปซื้ออาหารเมื่อเขาออกไปเขาเห็นงานวัดในงานวัดมีรถขายอาหารกลิ่นหอมมากเขาเลยเดินเข้าไปพอเข้าไปเขาเจอซุ้มเกมมากมายมีซุ้มปลาลูกโป่งมีซุ้มโยนห่วงมีซุ้มตักไข่และอีกมากมายปอนตื่นเต้นมากเขาลืมว่าตัวเองหิวเขาเล่นเกมเกือบทุกซุ้มเขาเล่นอยู่นานเขาได้ตุ๊กตามา2 ตัวในที่สุดเขาก็รู้สึกหิวอีกครั้งเขาเดินไปที่ร้านข้าวไข่เจียวและซื้อข้าวไข่เจียวมา1 กล่องก่อนเขาจะกลับบ้านเขาเห็นเก้าอี้หลายตัววางเรียงกันข้างหน้าเก้าอี้มีจอฉายหนังมีหนังให้ดู
เลย นั่งดู และกินข้าวไปด้วย ปอนดูหนังจนจบ เขาดูนาฬิกา ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่ม แย่แล้ว เขายังอ่านหนังสือไม่จบ ปอนรีบวิ่งกลับบ้าน เขาสนุกจนลืมตัว เขารู้สึกเสียใจ และคิดว่า คืนนี้ เขาคงจะไม่ได้นอน จบแล้วค่ะสำหรับเรื่องงานวัด เรามาดูคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้กันค่ะ นักศึกษา พรุ่งนี้ สอบ วันนี้ อ่าน หนังสือ บ้าน พ่อ แม่ ข้าว เย็น หิว เดิน ออก ซื้อ อาหาร เห็น งานวัด รส กลิ่น หอม เข้า เจอ ซุ้ม มากมาย ปา ลูกโป่ง โยน ห่วง ตัก ไข่ ตื่นเต้น ลืม เล่น นาน ตุ๊กตา ที่สุด รู้สึก ร้าน ไข่เจียว กล่อง ก่อน กลับ เก้าอี้ วาง ข้างหน้า จอ ฉาย หนัง จบ ลืมตัว เสียใจ นอนสำหรับเกร็ดความรู้ในวันนี้เราจะพามารู้จักกับคำว่า งานวัดค่ะคำว่างานวัดมาจากคำว่างานที่หมายถึงการพิธีที่คนจำนวนมากมาชุมนุมกัน และคำว่า วัดหมายถึงสถานที่ทางศาสนาในศาสนาพุทธที่ใช้ในการทำบุญปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีกรรมต่างๆค่ะคำว่างานวัดก็หมายถึงงานรื่นเริงที่จัดขึ้นที่วัดนั่นเองค่ะ
ย้อนกลับไปในสมัยก่อนสำหรับคนไทยวัดไม่ได้เป็นแค่สถานที่ทางศาสนาแต่คือศูนย์กลางของชุมชนทั้งหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลที่พักคนเดินทางหรือแม้แต่ที่ประชุมหมู่บ้านทุกอย่างคนไทยไปทำอยู่ที่วัดหมดเลยค่ะและเมื่อมีวันสำคัญทางศาสนาเช่นวันเข้าพรรษาหรือเทศกาลอย่างสงกรานต์ลอยกระทงชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันไหว้พระและทำบุญที่วัดค่ะเมื่อมีคนมารวมตัวกันเยอะๆก็เริ่มมีร้านค้ามาตั้งขายของมีอาหารมีการแสดงต่างๆเข้ามาเพื่อสร้างความสนุกสนานให้คนที่มาที่วัดค่ะจากงานบุญจึงค่อยๆกลายเป็นงานวัดที่มีทั้งการทำบุญและความบันเทิงอยู่ในที่เดียวเรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ของคนไทยทุกเพศทุกวัยในสมัยก่อนเลยค่ะจนถึงทุกวันนี้งานวัดก็ยังอยู่ในชีวิตคนไทยค่ะแม้เราจะมีสิ่งบันเทิงใหม่ๆเพิ่มเข้ามาแต่งานวัดก็ยังมีเสน่ห์ที่ไม่มีอะไรแทนได้ใครมาเที่ยวที่ไทยแล้วบังเอิญได้เจองานวัดคุณโชคดีมากๆเลยค่ะอย่าลืมลองเข้าร่วมดูสักครั้งนะคะและถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแจ้งเตือนหรือคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์การฝึกฝนภาษาไทยของทุกคนกันได้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ